สวัสดีครับพ่อผมกลับมาแล้วสวัสดีครับพ่อผมกลับมาแล้วมาแล้วเหรอลูกเดินทางเหนื่อยไหมมาแล้วเหรอลูกเดินทางเหนื่อยไหมก็นิดหน่อยครับแต่ดีใจมากที่ได้กลับบ้าน ก็นิดหน่อยครับแต่ดีใจมากที่ได้กลับบ้านวันนี้อากาศดีนะลมเย็นสบายเลยวันนี้อากาศดีนะลมเย็นสบายเลยเชียงใหม่ช่วงนี้อากาศกำลังดีเชียงใหม่ช่วงนี้อากาศกำลังดีสวนโนดูเขียวขึ้นเยอะเลยพ่อสวนโนดูเขียวขึ้นเยอะเลยพ่อใช่ปีนี้ฝนตกบ่อยต้นไม้เลยงามใช่ปีนี้ฝนตกบ่อยต้นไม้เลยงาม สวนเราปลูกอะไรบ้างครับพ่อสวนเราปลูกอะไรบ้างครับพ่อก็มีมะม่วงลำไยกล้วยก็มีมะม่วงลำไยกล้วยแล้วก็มังคุดด้วยนะแล้วก็มังคุดด้วยนะอ๋อแล้วก็มีอะโวคาโดด้วยอ๋อแล้วก็มีอะโวคาโดด้วยช่วงนี้อะโวคาโดลูกดกมากช่วงนี้อะโวคาโดลูกดกมาก โหน่าเก็บขายแล้วนะพ่อ โหน่าเก็บขายแล้วนะพ่อ ใช่อีกหน่อยก็ขายได้แล้วใช่อีกหน่อยก็ขายได้แล้ว พวกนี้ใช้เวลาปลูกนานไหมครับ พวกนี้ใช้เวลาปลูกนานไหมครับ ก็นานอยู่หลายปีนะกว่าจะได้ผลก็นานอยู่หลายปีนะกว่าจะได้ผลแต่ถ้าดูแลดีผลก็ออกดีแต่ถ้าดูแลดีผลก็ออกดีต้องตัดแต่งกิ่งบ่อยไหมครับ ต้องตัดแต่งกิ่งบ่อยไหมครับ ต้องตัดบ้างให้ต้นมันโปร่งๆต้องตัดบ้างให้ต้นมันโปร่งแล้วมะม่วงต้นดูแลยังไงครับ แล้วมะม่วงต้นดูแลยังไงครับ ๆก็รดน้ำสม่ำเสมอแล้วก็ใส่ปุ๋ยบ้างก็รดน้ำสม่ำเสมอแล้วก็ใส่ปุ๋ยบ้าง แล้วผักสวนครัวเรามีอะไรบ้างครับ แล้วผักสวนครัวเรามีอะไรบ้างครับ ก็มีพริกมะเขือตะไคร้ก็มีพริกมะเขือตะไคร้ ผักดูสดมากเลย ผักดูสดมากเลย ใช่เราเก็บกินจากสวนทุกวันเลยใช่เราเก็บกินจากสวนทุกวันเลยปลอดสารด้วยนะปลอดสารด้วยนะ ดีต่อสุขภาพเลยครับ ดีต่อสุขภาพเลยครับ พ่อต้องรดน้ำทุกวันไหม พ่อต้องรดน้ำทุกวันไหม หน้าแล้งก็ต้องรดทุกวันหน้าแล้งก็ต้องรดทุกวันแต่หน้าฝนก็ไม่ต้องรดเยอะแต่หน้าฝนก็ไม่ต้องรดเยอะเราใช้น้ำจากบ่อในสวนเราใช้น้ำจากบ่อในสวน ถ้ามีแมลงทำยังไงครับ ถ้ามีแมลงทำยังไงครับ ก็ใช้น้ำหมักฉีดไล่เอาก็ใช้น้ำหมักฉีดไล่เอาต้องหมั่นดูแลทุกวันนะต้องหมั่นดูแลทุกวันนะถ้าดูแลดีผักก็โตไวถ้าดูแลดีผักก็โตไว พ่อเลี้ยงปลาอะไรบ้างครับ พ่อเลี้ยงปลาอะไรบ้างครับ ก็มีปลานิลกับปลาดุกก็มีปลานิลกับปลาดุกให้อาหารวันละ2 รอบให้อาหารวันละ2 รอบเช้ากับเย็นเช้ากับเย็น ปลาโตเร็วไหมพ่อ ปลาโตเร็วไหมพ่อ ท
ถ้าให้อาหารดีก็โตไวถ้าให้อาหารดีก็โตไวแต่ต้องดูน้ำด้วยนะแต่ต้องดูน้ำด้วยนะถ้าน้ำไม่สะอาดปลาจะไม่ค่อยแข็งแรงถ้าน้ำไม่สะอาดปลาจะไม่ค่อยแข็งแรงแล้วต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยไหมแล้วต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยไหมไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยแต่ต้องดูระบบน้ำดีๆไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยแต่ต้องดูระบบน้ำดีๆเช้านี้เราไปเก็บผักกันเช้านี้เราไปเก็บผักกันเดี๋ยวจะเอาไปขายที่ตลาดเดี๋ยวจะเอาไปขายที่ตลาดได้เลยครับผมช่วยเต็มที่ได้เลยครับผมช่วยเต็มที่ไปเก็บพริกก่อนนะไปเก็บพริกก่อนนะพริกกำลังแดงสวยเลยพริกกำลังแดงสวยเลยเดี๋ยวผมเก็บมะเขือให้เดี๋ยวผมเก็บมะเขือให้อย่าลืมตะไคร้ด้วยนะอย่าลืมตะไคร้ด้วยนะแล้วก็เก็บอะโวคาโดด้วยแล้วก็เก็บอะโวคาโดด้วย เราจะไปตลาดไหนครับพ่อ เราจะไปตลาดไหนครับพ่อ ไปตลาดออร์แกนิกแม่เฮียไปตลาดออร์แกนิกแม่เฮีย งั้นเราช่วยกันขนของขึ้นรถ งั้นเราช่วยกันขนของขึ้นรถ เช้านี้หมอกหนามากเลยพ่อ เช้านี้หมอกหนามากเลยพ่อ ใช่ต้องขับช้าๆนะใช่ต้องขับช้าๆนะมองทางไม่ค่อยเห็นเลยมองทางไม่ค่อยเห็นเลยต้องระวังหน่อยต้องระวังหน่อย ถึงแล้วครับพ่อ ถึงแล้วครับพ่อ มาช่วยกันจัดผักหน่อยมาช่วยกันจัดผักหน่อยมะเขือขายกิโลละ40มะเขือขายกิโลละ40พริก60พริก60อะโวคาโด80อะโวคาโด80ตะไคร้ขายเป็นกำละ20ตะไคร้ขายเป็นกำละ20สวัสดีค่ะ ผักสดมากเลย สวัสดีค่ะ ผักสดมากเลย ขอซื้อมะเขือ1 กิโลค่ะ ขอซื้อมะเขือ1 กิโลค่ะ ได้ครับ เดี๋ยวช่างให้ ได้ครับ เดี๋ยวช่างให้ ทั้งหมด40 บาทครับ ทั้งหมด40 บาทครับ อะโวคาโดน่ากินมากอะโวคาโดน่ากินมากกิโลละเท่าไหร่ครับกิโลละเท่าไหร่ครับ80 บาทครับ 80 บาทครับ เอา1 กิโลครับเอา1 กิโลครับ ได้ครับ ทั้งหมด80 บาท ได้ครับ ทั้งหมด80 บาท ตะไคร้กำละเท่าไหร่คะ ตะไคร้กำละเท่าไหร่คะ กำละ20 ครับ กำละ20 ครับ เอา2 กรัมค่ะ เอา2 กรัมค่ะ ได้ครับ ทั้งหมด40 บาท ได้ครับ ทั้งหมด40 บาท
วันนี้ขายดีนะ วันนี้ขายดีนะ ใช่ครับ ลูกค้าเยอะเลย ใช่ครับ ลูกค้าเยอะเลย อะโวคาโดก็ขายหมดเร็ว อะโวคาโดก็ขายหมดเร็ว ผักเราสดจริงๆ ผักเราสดจริงๆ ผมดีใจที่ได้มาช่วยพ่อ ผมดีใจที่ได้มาช่วยพ่อ ทำสวนแล้วก็ขายผัก สนุกดีครับ ทำสวนแล้วก็ขายผัก สนุกดีครับ